ตำซั่วหมึกสายแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องบักกะดินบวกงูข้าวแซ่บเลยน้ำปลาร้าคุณนงค่ะแค่มีน้ำปลาร้าคู่น้องไผ่ต่ำก็แซ่บจ้าทำไปแดกนัวแซ่บบวกงูสื่อมาตามยายจันไม่ยายจันข้างบ้านนี่แล้วจ้ะปลาสัน